ด้วยโทษที่ข้าพเจ้าละเมิดคำสั่งท่านก็ตามเถอะแต่ขอให้ข้าพเจ้าได้แต่งการศพอ้วนถามก่อนเถอะข้าพเจ้าจะก้มหน้าตายตามนายข้าพเจ้าไปโจโฉได้ฟังดังนั้นก็เห็นจริงและโดยแท้จริงนั้นโจโฉเป็นคนมีเหตุมีผลเพียงพออยู่ทีเดียวโจโฉได้พูดขึ้นว่าบรรดาหัวเมืองฝ่ายเหนือนี้มีทหารที่มีฝีมือและมีสติปัญญาประกอบทั้งสัตย์ซื่อต่อมูลนายน่ะเป็นอันมากแม้อ้วนเสี้ยวกับบุกมีน้ำใจโอบอ้อมอารีเลี้ยงดูคนดีให้ถึงขนาดแล้วที่ไหนเราจะได้เมืองกิจิ๋วโจโฉถึงกับพูดออกมาเช่นนี้ด้วยความจริงใจทีเดียวซึ่งก็เห็นอยู่โดยแท้และโดยชัดว่าคนแท้อ้วนนั้นทำลายแท้ตระกูลของตนเองโดยแท้นั่นแหละและจากนั้นโจโฉให้ฐานแต่งการศพอ้วนถามตามประเพณีส่วนอองซิ่วนั้นโจโฉก็ไว้ชีวิตและเอาตัวมาตั้งให้เป็นชาวครังด้วยเห็นความเป็นผู้มีความสัตย์ซื่อกตัญญูแล้วก็ถามอองซิ่วว่าบัดนี้อ้วนทรงหนีไปอยู่กับอ้วนฮีณเมืองอิวจิ๋วท่านจะคิดอ่านประการใดจึงจะจับตัวอ้วนทรงได้อองซิ่วก็ตอบว่ามหาอุปราชก็มีคุณแก่ข้าพเจ้าถ้าเป็นการอื่นมีมาแล้วข้าพเจ้าจะคิดอ่านสนองคุณท่านตามสติปัญญาแต่ซึ่งจะให้ข้าพเจ้าคิดจับตัวอ้วนทรงซึ่งเป็นพี่น้องของอ้วนถามนายข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้าจนใจอยู่มิอาจจะกระทำได้ก็ตามแต่ท่านจะโปรดเถอะนี่อองซิ่วนี่เป็นผู้ที่มีคุณความดีอยู่ในใจตนมากทีเดียวบอกมิอาจจะกระทำได้แค่ตนคิดอ่านล้างผลาญแท้อ้วนที่มีคุณต่อตนเนี่ยตนทำไม่ได้โจโฉได้ฟังนั้นก็ถึงกับสรรเสริญว่าอองซิ่วนี้มีน้ำใจสัตย์ซื่อต่อมีคุณและโจโฉหันไปปรึกษากับทหารผู้อื่นทั้งปวงต่อไปเอาในเมื่ออองซิ่วไม่อาจจะร่วมคิดร่วมกันด้วยได้ก็ไม่เป็นไรก็คิดกับปรึกษากับทหารอื่นต่อไปว่าเราจะทำประการใดจึงจะได้ตัวอ้วนส่งมาก็กุยแกที่ปรึกษาของโจโฉก็จึงว่าขอให้แต่งฐานอ้วนเสี่ยวที่เข้ามาสามิภักดิ์อยู่ได้ท่านนั้นให้ยกกองทัพไปคิดอ่านทำการรบพุ่งจับตัวอ้วนทรงมาเถอะคงจะสำเร็จโจโฉเห็นชอบด้วยก็ให้เตียวเหียนเตียวหลำไงคุมฐานกองหนึ่งลิกองลิเซียงเอานี่ก็คนเก่าของแซ่อ้วนอีกแล้วคุมฐานอีกกองหนึ่งมาเอียนเตียวคีคุมฐานอีกกองหนึ่งที่เป็นทหารเก่าตัวสำคัญตัวนายมีฝีมือของแซ่อ้วนทั้งนั้นแหละเอาให้คนเหล่านี้ยกทัพไปตีเมืองอิวจิ๋วจับตัวอ้วนฮีและอ้วนทรงมาให้ได้นายฐานทั้ง3 กองก็ยกกองทัพไปและโจโฉก็จึงให้เตียวเอียนนายโจรที่มีไพร่พลตั้ง10,000ที่มาสามิภักดิ์ด้วยพร้อมกับลิเตียนงักจิ้นคุมฐานไปจับตัวโกกันหลานอ้วนเสี่ยวซึ่งอยู่ณเมืองเป็งจิ๋วข้างฝ่ายอ้วนฮีอ้วนทรง2 แท้อ้วนที่เหลือแต่ก่อนก็วิวาทแก่กันอย่างหนักแย่งชิงสมบัติกันจนสมบัติวิบัติไปแล้วบัดนี้อ้วนทรงหนีมาอยู่กับอ้วนฮีละรู้กิตติศัพท์ว่าโจโฉให้ยกกองทัพมาดังนั้นก็คิดกันว่าเราจะอยู่ต้านทานนั้นไม่ได้ก็พาฐานออกจากเมืองหวังจะไปพึ่งโฮห้วนเจ้าเมืองเลียวใสซึ่งเมืองเลียวใสเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของเมืองอิวจิ๋วอีกทีหนึ่ง
ทีนี้ข้างฝ่ายโฮห้วนน่ะขณะเมื่อโจโฉยกมารบได้เมืองกีจิ๋วนั้นโฮห้วนได้ชักชวนพวกเพื่อนซึ่งเป็นฐานอ้วนเสี่ยวมาสบทสาบานว่าจะร่วมรักกันแต่ว่าใจของโฮห้วนน่ะคิดที่จะไปเข้าสามิภักดิ์ด้วยโจโฉครั้นอยู่มาโฮห้วนค่อยไปเชิญพวกเพื่อนมาเสพสุรากันอีกแล้วโฮห้วนก็กระบี่วางไว้บนโต๊ะแล้วก็พูดว่าโจโฉนั้นเข้มแข็งกล้าหาญชำนาญในการสงครามทั้งทหารใหญ่น้อยก็มีเป็นอันมากบัดนี้โจโฉก็ตีได้เมืองกิจิ๋วแล้วแม้เราจะนิ่งอยู่ชะนี้ก็จะไม่พ้นมือโจโฉเราจะชวนกันไปเข้าด้วยโจโฉเนี่ยถ้าผู้ใดไม่ยอมเราจะกระบี่เล่มนี้ตัดศีรษะเสียนี่โฮห้วนไว้อย่างนี้ฮั่นหองได้ยินนั้นก็โกรธฉวยกระบี่นั้นทิ้งเลยทีเดียวแล้วก็พูดว่าอ้วนเซี่ยวนะเลี้ยงดูเราให้มีความสุขก็ยังไม่ได้แทนคุณท่านก่อนบัดนี้ลูกหลานนายท่านก็ได้รับความเดือดร้อนถึงเสียบ้านเสียเมืองก็ควรจะตั้งใจอาสาถึงสิ้นชีวิตซึ่งจะคิดทรยศต่อเจ้านายไปเข้าด้วยโจโฉนั้นเราไม่เห็นด้วยนายฐานทั้งปวงเห็นโฮห้วนกับฮั่นหองโต้ตอบกันดังนั้นก็ไม่ได้ว่าประการใดโฮห้วนก็ว่าแกฮั่นหองว่าการทางนี้เราคิดอ่านกับคนทั้งปวงคนทั้งปวงก็ยอมสิ้นยังแต่ตัวผู้เดียวไม่ยอมเข้าด้วยซึ่งจะมาอยู่ในพวกเรานี้ไม่ควรโฮห้วนว่างี้แล้วให้คนใช้ขับฮั่นหองออกไปเสียจากที่นั้นเป็นอันว่าโฮห้วนเนี่ยพร้อมที่จะสามิภักดิ์ต่อโจโฉละทีนี้ข้างฝ่ายทหารที่โจโฉใช้มาทั้ง3 กองคือว่าเป็นทหารซึ่งเป็นข้าเก่าของอ้วนเสี่ยวทั้งนั้นแหละที่โจโฉใช้มาเนี่ยนายฐานทั้ง6คุมกำลังเป็นกองทัพ3 กองทัพมานั่นน่ะครั้นยกมาใกล้เมืองอิวจิ๋วรู้ข่าวว่าอ้วนฮีอ้วนทรงหนีไปทางเมืองเลียวไสก็ยกกองทัพตามไปถึงเมืองเลียวไสในขณะนั้นโฮห้วนรู้ก็ออกมารับทหารโจโฉและทหารทั้ง3 กองแล้วก็ถามว่าคือนายทหารทั้ง3 กองนั่นก็ถามว่าอ้วนฮีอ้วนทรงน่ะมาอาศัยท่านอยู่หรือโฮห้วนก็ตอบว่าหามิได้แล้วก็บอกว่าและข้าพเจ้าเนี่ยก็จะสมัครไปทำราชการด้วยมหาอุปราชนายทหารนั้นก็พาตัวโฮห้วนมาหาโจโฉแจ้งเนื้อความตามผลหลังทั้งปวงให้ทราบโจโฉก็ยินดีก็ตั้งโฮห้วนให้เป็นเจ้าเมืองเลียวไสดังเก่านั่นแหละแต่เอาตัวไว้ทำราชการด้วยในขณะนั้นมาชัยก็มาบอกแกโจโฉว่าเตียวเอียนงักจิ้นลิเตียนซึ่งไปตีเมืองเป็งจิ๋วนั้นโกกันเจ้าเมืองเป็งจิ๋วซึ่งเป็นหลานอ้วนเสี่ยวเด็กคุมฐานออกมาตั้งค่ายรับอยู่ในตำบลด่านโฮกวนได้รบพุ่งกันเป็นหลายครั้งและนายฐานทั้ง3 คนจะหักเอาเมืองนั้นก็ยังมิได้รายงานข่าวเข้ามาอย่างนี้โจโฉได้แจ้งนั้นก็จัดแจงทหารแล้วก็ยกหนุนไปยังด่านโฮกวนนายฐานทั้ง3 คนคือเตียวเอียนนายโจรเก่างักจิ้นลิเตียน2 นายฐานเก่าแปลว่าทั้ง3เนี่ยก็แจ้งเนื้อความข้อราชการศึกการทัพให้โจโฉทราบตามที่ตนได้รบพุ่งกับโกกันทุกประการคือยังเอาชนะไม่ได้โจโฉได้แจ้งดังนั้นก็ปรึกษากับนายทัพนายกองทั้งปวงนี่เราจะคิดประการใดจึงจะได้ตัวโกกันโดยง่ายได้ซุนฮิวก็จึงว่าทหารอ้วนเซี่ยวซึ่งมาอยู่ในกองทัพเราเป็นอันมากจงจัดหาผู้ที่มีสติปัญญาให้ทำเป็นหนีไปหาโกกันและให้คิดอ่านเป็นไส้ศึกอยู่ข้างในก็จะจับตัวโกกันได้โดยง่ายนี่ซุนฮิวแนะนำวิธีนี้ให้โจโฉก็เห็นชอบด้วยก็
ก็กระซิบสั่งลิกองลิเซียงเนี่ยให้ทำเป็นรอบหนีไปหาโกกันแล้วก็เร่งคิดอ่านจับตัวโกกันให้จงได้ลิกองลิเซียงก็รับคำที่จะดำเนินการตามแผนอันนี้ครั้นเวลาค่ำลิกองลิเซียงก็พาทหารคนสนิทประมาณ50 คนไปถึงประตูด่านแล้วก็บอกแก่ฐานที่รักษาประตูว่าเราจะขอเข้าไปหาโกกันนายประตูก็เนื้อความเข้าไปบอกแก่โกกันได้แจ้งดังนั้นก็เยี่ยมเชิงเทินออกมาดูแล้วก็ถามลิกองลิเซียงว่าตัวมาหาเรานะด้วยเนื้อความสิ่งใดลิกองลิเซียงก็ตอบว่าตัวข้าพเจ้าเนี่ยก็เป็นทหารของอ้วนถามซึ่งข้าพเจ้าไปเข้าด้วยโจโฉนั้นน่ะเพราะอ้วนถามใช้ก็จึงจำใจอยู่บัดนี้โจโฉทำการหยาบช้าต่างๆแก่ข้าพเจ้าให้ได้รับความเจ็บแค้นข้าพเจ้าจึงลอบหนีมาหวังจะอยู่ด้วยท่านและจะได้ช่วยกันคิดอ่านแก้แค้นโจโฉลิกองลิเซียงว่าอย่างนี้โกกันได้ฟังก็ยังแคลงใจอยู่ก็จึงว่าแกลิกองลิเซียงว่าถ้าตัวคิดดังนั้นน่ะจงให้ฐานที่มาด้วยน่ะอยู่แต่ข้างนอกแต่ตัวทั้งสองจงเข้ามาพูดจากับเราข้างในลิกองลิเซียงเห็นโกกันยังแคลงใจอยู่นั้นก็แกล้งทำเป็นวางอาวุธถอดเกราะเสียหวังให้โกกันสิ้นความสงสัยแล้วก็พากันเข้าไปคำนับโกกันแล้วก็บอกว่าโจโฉน่ะเพิ่งยกกองทัพมาถึงทหารทั้งปวงก็ยังอิดโรยอยู่และก็ตั้งค่ายคูก็ยังไม่มั่นคงแน่นหนาเวลากลางคืนวันนี้ถ้าท่านยกกองทัพไปปล้นค่ายโจโฉก็เห็นทีว่าจะได้ค่ายโจโฉโดยง่ายโกกันได้ฟังดังนั้นก็เห็นชอบด้วยสิ้นความสงสัยก็เกณฑ์ทหารที่มีฝีมือเตรียมไว้ประมาณ10,000ข้างฝ่ายโจโฉก็จัดแจงฐานให้ออกไปตั้งอยู่นอกค่าย4 กองแล้วก็สั่งให้ลิเตียนงักจิ้นคุมฐานไปซุ่มอยู่เป็น2 กองถ้าเห็นโกกันยกออกมาปล้นค่ายแล้วก็ให้ตีสกัดไว้คือตีสกัดด้านหลังอย่าให้โกกันถอยกลับเข้าด่านได้นายฐานปวงก็รับคำตามที่โจโฉสั่งการฝ่ายโกกันครั้นเวลาประมาณ2 ยามเศษค่อยลิกองลิเซียงเป็นกองหน้าตัวโกกันเป็นกองหนุนคุมฐานเปิดประตูด่านโห่ร้องออกไปปล้นค่ายโจโฉฝ่ายฐานโจโฉซึ่งซุ่มอยู่4 ด้านเห็นโกกันคุมฐานออกปล้นค่ายก็จุดประทัดสัญญาขึ้นแล้วก็ขับฐานตีกระนาบเข้ามาทั้ง4 ด้านฆ่าฟันฐานโกกันล้มตายเป็นอันมากทีเดียวฝ่ายโกกันเห็นดังนั้นก็ได้คิดแล้วว่านี่เราเสียกลอุบายโจโฉเสียแล้วก็พาฐานที่เหลือตายถอยกลับจะเข้าด่านละลิเตียนงักจิ้นสินี่โจโฉสั่งการไว้เรียบร้อยละลิเตียนงักจิ้นก็คุมฐานตีกระนาบเข้ามาสกัดทางไว้แล้วฐานทั้ง4 กองเนี่ยก็ตามรบพุ่งล้อมเข้ามาโกกันก็พาฐานขับมารบฝ่าฐานโจโฉแหวกวงล้อมรีบหนีไปได้ซึ่งในขณะนั้นโจโฉก็เกณฑ์ทหารยกออกติดตามโกกันไปฝ่ายโกกันหนีออกจากแดนเมืองอิวจิ๋วไปแล้วไปถึงเมืองตันอูก็เข้าไปหาโจเอียนอ่องผู้เป็นเจ้าเมืองก็เล่าเนื้อความให้ฟังว่าบัดนี้โจโฉมีกำลังกล้าแข็งอีกทั้งทหารก็มีเป็นอันมากยกทัพมาทำอันตรายหัวเมืองฝ่ายเหนือได้รับความเดือดร้อน
ข้าพเจ้าเห็นว่าโจโฉนี่มีน้ำใจกำเริบจะยกทัพล่วงมาถึงแดนเมืองนี้ของท่านขอให้ท่านยกกองทัพไปตีเอาหัวเมืองซึ่งโจโฉรบได้นั้นอันตรายก็จะไม่มาถึงเมืองท่านเอาโกกันว่าอย่างนี้โจเอียนอ่องได้ฟังนั้นก็จึงว่าโจโฉไม่ได้มีข้อผิดพ้องหมองใจอันใดกับเราซึ่งจะยกล่วงมาตีเอาเมืองเราด้วยนั้นไม่เห็นด้วยเลยนี่เป็นด้วยว่าตัวแหละมีใจพยาบาทโจโฉจึงแกล้งยุยงหวังแค่เรามีศัตรูสืบต่อไปสินี่โจเอียนอ่องไว้อย่างนี้แล้วค่อยทหารขับโกกันออกไปเสียนอกเมืองฝ่ายโกกันก็คิดในใจว่าเราจะมาพึ่งโจเอียนอ่องก็มิได้เป็นชนิดเราจะไปอาศัยเล่าเปียวเจ้าเมืองเก่งจิ๋วดีกว่าด้วยเล่าเปียวก็มีข้ออาฆาตพยาบาทกับโจโฉอยู่ว่าแล้วโกกันก็พาทหารกลับเข้าแดนหัวเมืองฝ่ายเหนือรีบเร็ดรอดไปถึงกลางทางพอเวลากลางคืนหยุดพักอยู่อองต่ำซึ่งเป็นทหารนั้นก็ลอบฆ่าโกกันเสียแล้วก็ตัดเอาศีรษะโกกันให้แก่โจโฉณด่านโหกวนโจโฉก็มีความยินดีก็ตั้งให้อองต่ำเป็นนายทหารและโจโฉก็ยกกองทัพเข้าตีเมืองเป้งจิ๋วได้ในขณะนั้นโจโฉก็ปราบปรามไพร่บ้านพลเมืองให้อยู่เป็นปกติแล้วก็ปรึกษากับทหารทั้งปวงว่าเราจะยกกองทัพไปตีเอาหัวเมืองฝ่ายตะวันตกซึ่งเคยเป็นเมืองขึ้นแก่เมืองกิจิ๋วมาก่อนทั้งจะได้ตัวอ้วนหีอ้วนทรงด้วยจึงจะสิ้นเสียนหนามโจหองกับฐานรองก็ห้ามว่าอ้วนหีอ้วนทรงนั้นเห็นจะไม่เข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองได้ก็จะพากันซุ่มซ่อนอยู่ในป่าถึงแม้ว่าจะมีฐานอยู่ด้วยก็น้อยอันหัวเมืองฝ่ายตะวันตกนั้นก็เป็นแต่หัวเมืองเล็กน้อยแล้วทางก็ไกลซึ่งจะยกล่วงไปตีนั้นเห็นไม่ควรเกลือกเล่าเปียวกับเล่าปีรู้จะยกทัพไปตีเอาเมืองฮูโตเห็นท่านจะถอนทัพกลับไปช่วยไม่ทันนะขอให้ท่านยกกองทัพกลับไปรักษาเมืองฮูโตไว้ดีกว่านี่โจหองว่าอย่างนี้ก็มีเหตุผลดีกุยแกที่ปรึกษาคนสำคัญทีเดียวก็จึงว่าซึ่งโจหองว่าทางนี้มิชอบอันหัวเมืองฝ่ายตะวันตกเมื่ออ้วนเสี่ยวอยู่ก็ทนุบำรุงเป็นปกติอยู่การศึกก็ไม่มีถึงเห็นจะมีใจประมาทอยู่บัดนี้อ้วนหีอ้วนทรงก็ไปอาศัยอยู่ด้วยจำเราจะยกกองทัพไปปราบปรามให้สิ้นเสียทีเดียวอันเล่าเปียวนั้นก็เป็นแต่คนช่างพูดจะคิดการสิ่งใดก็ไม่ตลอดบัดนี้ได้เล่าปีมาไว้ครั้นจะทนุบำรุงเล่าปีให้ถึงขนาดหรือเล่าเปียวก็ไม่ไว้ใจเล่าปีอันเล่าปีนั้นก็เห็นจะไม่มีใจสุจริตต่อเล่าเปียวการทั้งปวงซึ่งคิดกันนั้นก็ต้องแข่งแย่งกันอยู่ก็ยังไม่ควรที่จะต้องคิดเกรงเล่าเปียวกับเล่าปีแต่ประการใดขอให้ท่านยกไปปราบปรามหัวเมืองฝ่ายตะวันตกนี่ให้ราบคาบเสียก่อนจึงจะควรเหตุผลมาเป็นสองประการอย่างนี้โจโฉต้องตัดสินใจด้วยตนเองในที่สุดโจโฉพิจารณาตามถ้อยคำของบุคคลทั้งสองนี้แล้วก็จากความรู้ของตนเองประสบการณ์ทั้งสิ้นทั้งปวงแล้วเนี่ยก็เห็นชอบด้วยกับความคิดของกุยแก่ว่าต้องติดตามกำลังปราบปรามข้างฝ่ายแท้อ้วนนี่สิ้นซากปราบผู้เมืองฝ่ายตะวันตกให้เรียบร้อยที่ยังกระด้างกระเดืองต่อเมืองหลวงอยู่นั้นปราบให้สิ้นก่อน
ยังไม่ต้องห่วงใยต่อเล่าปีเล่าเปียวแน่เพราะเล่าเปียวเล่าปีอย่างไรก็ยังมิสู้จะไว้วางใจแก่กันสนิทนักเป็นแน่ดังนั้นจะคิดอ่านทำการใดก็ยังไปไม่ตลอดนี่โจโฉคิดเห็นดังนี้แล้วก็เห็นชอบตามแผนของกุยแก่ก็จัดแจงเกวียนเสบียง3,000 เล่มเกวียนแล้วก็ยกกองทัพไปข้ามทุ่งป่าพงและภูเขาไปเป็นหลายตำบลทางนั้นก็กันดารนักหาต้นไม้ใหญ่ก็มิได้ลมพัดหอบทรายฟุ้งตลบไปทั้งกองทัพเลยทีเดียวนี่ก็ยกทัพข้ามทะเลทรายนั่นเองล่ะโจโฉเห็นดังนั้นก็จึงคิดว่าที่ยกมานี่ทหารเราได้รับความลำบากนักจะแค่ยกกองทัพกลับครั้นจะปรึกษากุยแก่เรากุยแก่ก็ป่วยต้องนอนมาบนเกวียนโจโฉมาเยือนเห็นกุยแก่ป่วยหนักโจโฉก็ร้องไห้รักกุยแก่และก็ว่าซึ่งท่านป่วยนี้ก็เพราะเรายกกองทัพพาท่านมาเราไม่มีความสบายใจเลยจะใคร่ยกกองทัพกลับกุยแก่ก็ตอบว่าอันคุณท่านที่มีอยู่แก่ข้าพเจ้านั้นเป็นอันมากอย่าได้วิตกถึงข้าพเจ้าเลยถึงมาแต่ว่าข้าพเจ้าจะตายก็จะขอเอาชีวิตแทนคุณท่านอันคำโบราณกล่าวไว้ว่าการสิ่งใดเห็นได้การแล้วก็ให้เร่งคิดอ่านทำการไปจนกว่าจะสำเร็จซึ่งจะยกกองทัพไปครั้งนี้ข้าพเจ้าเห็นจะช้าทหารก็จะลำบากนักแล้วชาวเมืองรู้ก็จะตระเตรียมตัวไว้รบพุ่งขอให้ตั้งกองทัพไว้ที่นี่ให้จัดแจงฐานซึ่งกล้าแข็งเอาเสบียงใส่ไถ่คาดเอวถืออาวุธสำหรับมือแล้วก็จับชาวบ้านให้ชาวบ้านนั่นแหละนำทางไปเที่ยวโจมตีเอาอย่าให้ทันชาวเมืองรู้ตัวก็จะได้โดยง่ายโจโฉก็เห็นชอบด้วยก็จึงหยุดทัพตั้งมั่นอยู่ณแดนเมืองเอ็กจิ๋วแล้วก็หานายบ้านคนหนึ่งมาให้นำทางไปนายบ้านนั้นก็บอกว่าข้าพเจ้าไม่รู้แหล่งแห่งที่ไม่รู้จักทางแต่มีฐานกองตะเวนของอ้วนเสี่ยวคนหนึ่งชื่อเตียนติ๋วหนีมาอยู่เมืองนี้เป็นผู้จัดเจนหนทางและตำบลบ้านต่างๆสิ้นโจโฉก็ไปหาตัวเตียนซิ่วมาก็มาสอบถามระยะทางที่ใช่นำไปเตียนซิ่วก็บอกว่าซึ่งใช่ยกไปหัวเมืองตะวันตกนั้นข้าพเจ้าพอจะนำไปได้อยู่แต่ตำบลแดนเมืองหลิวเซียนั้นทางกันดารนักถ้าจะเดินเท้าเนี่ยก็จะต้องลุยน้ำเลนแต่ถ้าจะไปเรือหรือน้ำก็ตื้นเกินคือไปเรือก็ไม่ได้ขอให้กลับไปเข้าทางตำบลอีหลงต่อไปถึงกึ่งทางนั้นลำบากนักจะต้องไต่ตามริมเนินเขาช่องแคบไปครั้นพ้นที่นั้นแล้วก็จะออกสู่ทุ่งใหญ่ก็จึงวกเข้ามาทางเมืองหลิวเซียเป็กตุนเจ้าเมืองนั้นไม่ทันรู้ตัวเห็นท่านจะได้เมืองนั้นโดยง่ายโจโฉได้ฟังเตียนติ๋วว่าฉะนั้นก็มีความยินดีค่อยทหารอยู่รักษากุยแก่ที่ตำบลนั้นและก็ตั้งให้เตียนติ๋วเป็นนายทหารสำหรับนำทางให้เตียวเลี้ยวเป็นกองหน้าโจโฉเป็นกองหลวงแล้วก็ยกกองทัพไปถึงเขาเป็กลงสารก็ได้พบกับอ้วนฮีอ้วนทรงและเป็กตุ้นด้วยเป็กตุ้นเจ้าเมืองหลิวเซียคุมฐานเป็นอันมากมาตั้งสกัดอยู่ปากทางซึ่งจะออกทุ่งใหญ่เตียวเลี้ยวแม่ทัพหน้าเห็นนั้นก็ตกใจค่อยฐานตั้งสงบอยู่แล้วก็ขับมารีบเข้ามาบอกแกโจโฉว่าเป็กตุ้นเจ้าเมืองหลิวเซียคุมฐานมาตั้งสกัดปากทางไว้
โจโฉแจ้งดังนั้นก็ขึ้นไปบนเนินเขาเห็นฐานของเป็กตุนน่ะมิได้ตั้งเป็นกระบวนทัพเลยก็จึงส่งธงแดงอาญาสิทธิ์สำหรับแม่ทัพและกาเกณฑ์ฐานให้เตียวเลี้ยวเร่งขับฐานเข้าโจมตีกองทัพเป็กตุนเตียวเลี้ยวก็รับเอาธงนั้นมาแล้วก็เรียกเขาทูสิหลงอิกินทั้ง4 นายด้วยกันรวมทั้งเตียวเลี้ยวด้วยเป็น4 นายพากันขับมารีบขึ้นไปคุมฐานออกโจมตีฆ่าฟันทหารเป็กตุนล้มตายเป็นอันมากทีเดียวเพราะไม่ได้ระมัดระวังตัวไม่ได้ตั้งเป็นหน่วยเป็นกองให้ถูกต้องกระบวนความแต่อย่างใดเลยเตียวเลี้ยวนั้นเข้ารบพุ่งกับเป็กตุนเป็นสามารถแล้วก็เอาทวนแทงถูกเป็กตุนตกมาตายเหล่าฐานพงก็เข้ามาอ่อนน้อมแก่ฐานโจโฉสิ้นอ้วนฮีอ้วนทรงเห็นดังนั้นก็พาฐานอ้อมหนีไปทางหัวเมืองทิศตะวันออกต่อไปอ้วนฮีอ้วนทรงหนีไปได้โจโฉก็พาฐานพงเข้าเมืองหลิวเซียเจ้าเมืองหลิวเซียคือเป็กตุนเอาชีวิตมาเส้นคมทวนเตียวเลี้ยวไปแล้วโจโฉก็เข้าเมืองได้ตั้งให้เตียนติ๋วอยู่รักษาเมืองเตียนติ๋วก็ร้องไห้ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองร้องไห้เลยแล้วก็พูดว่าข้าพเจ้าเป็นคนหนีนายท่านมาพบเข้าก็มิได้เอาโทษนั้นคุณหาที่สุดมิได้ซึ่งท่านจะซ้ำให้ข้าพเจ้าเป็นเจ้าเมืองนี้น่ะมิได้นี่เตียนติ๋วทหารกองตะเวนของอ้วนเซี่ยวที่หนีทัพมาอยู่แดนเมืองเอ็กจิ๋วเนี่ยนำทัพโจโฉเข้าไปตีเมืองหลิวเซียได้เนี่ยไม่ยอมรับตำแหน่งเจ้าเมืองว่าซึ่งท่านจะซ้ำให้ข้าพเจ้าเป็นเจ้าเมืองนี้ไม่ได้เหตุด้วยหนีนายมาแล้วมิหนำซ้ำจะมาให้ผู้อื่นตั้งตัวให้เป็นดีขึ้นนั้นมิชอบถึงแม้แต่ว่าท่านไม่เอ็นดูจะฆ่าข้าพเจ้าเสียด้วยขัดคำของท่านข้อนี้ก็ตามเถิดนี่นายทหารธรรมดาต้องเรียกว่าทหารกองตะเวนธรรมดาคนหนึ่งก็ยังสู้มีน้ำใจถึงเช่นนี้โจโฉได้ฟังเนี่ยก็สรรเสริญเตียนติ๋วว่าเป็นผู้มีน้ำใจสัตย์ซื่อประเสริฐนะก็จึงว่าเอาเมื่อท่านไม่พอใจอยู่เป็นเจ้าเมืองก็ตามเถอะโจโฉก็จึงตั้งเตียนติ๋วไว้เป็นที่ปรึกษาคือไม่ต้องให้เป็นเจ้าเมืองนี่แหละขณะนั้นโจโฉได้มาประมาณ10,000 เศษแต่ว่าเมืองหลิวเซียเนี่ยขัดสนด้วยเสบียงอาหารแล้วก็เป็นเทศกาลหน้าหนาวด้วยโจโฉก็ยกทัพกลับมาทางประมาณ 2,000 เศษในกองทัพก็ขาดเสบียงและขาดน้ำโจโฉก็จำต้องให้ฆ่าม้าเฉลยเหล่านั้นแหละเอาเนื้อมาแจกแก่ฐานทั้งปวงได้กินและขุดบ่อลึกลงไปประมาณถึง9 วา 10 วาจึงได้น้ำขึ้นมาแจกแก่ทหารแล้วก็ยกทัพเรื่อยมาถึงเมืองเอ็กจิ๋วได้หยุดพักอยู่ปูนบำเหน็จทหารใหญ่น้อยตามสมควรแต่ผู้ที่ห้ามไม่ให้ยกไปตีหัวเมืองฝ่ายตะวันตกนั้นโจโฉก็แกล้งปูนบำเหน็จให้มากกว่าฐานทั้งปวงส่วนหนึ่งบ้าง2 ส่วนบ้างแล้วก็ประกาศแก่ฐานทั้งปวงว่าซึ่งเรายกกองทัพมาตีเมืองหลิวเซียครั้งนี้ทางก็ไกลบรรดาผู้ที่ห้ามปรามเราไว้ก็ได้รับบำเหน็จเป็นอันมากเหตุว่าเราไม่ฟังคำขืนยกทัพมาตีที่สำเร็จนี้ก็เพราะเทพยดาช่วยเราแต่นี้สืบไปเมื่อหน้าถ้าเราจะทำการสิ่งใดก็อย่าให้ฐานทั้งปวงคิดย่อท้อว่าจะเหน็ดเหนื่อยลำบากยากแค้นแต่ประการใดเลยนี่โจโฉกระทำสงครามจิตวิทยาเข้าไว้ในหมู่ฐานของตนเองอย่างหนักเลยเช่นนี้
ในขณะเมื่อโจโฉยังกลับมาไม่ถึงที่ปลงทัพอยู่นั่นน่ะคือที่กุยแกเจ็บหนักแล้วก็ให้พำนักอยู่ที่นั่นขณะที่โจโฉยังกลับมาไม่ถึงเนี่ยกุยแกตายเสียแล้วทหารก็รักษาศพกุยแกไว้คอยท่าโจโฉครั้นโจโฉกลับมาถึงก็ปูนบำเหน็จทหารแล้วก็ให้แต่งการศพโจโฉก็จุดธูปเทียนเส้นศพกุยแกแล้วก็ร้องไห้รักกุยแกเป็นอันมากว่าครั้งนี้กุยแกมาถึงความตายอุปมาเหมือนเทพยดาทำลายชีวิตเราเสียแล้วก็ว่าแกที่ปรึกษาทั้งปวงว่าอายุท่านกับเราก็คราวกันแต่กุยแกนั้นอายุอ่อนกว่าเราคิดไว้ว่าแม้ตัวเราตายก็จะได้ฝากบุตรและครอบครัวมอบการทั้งปวงไว้กุยแกช่วยบำรุงสืบไปกุยแกก็มาตายเสียก่อนดังนี้ไม่ควรเลยที่ไหนตัวเราจะมีความสบายได้ในขณะนั้นคนสนิทของกุยแกก็หนังสือมาให้โจโฉและบอกว่าหนังสือฉบับนี้เมื่อกุยแกใกล้จะสิ้นใจนั้นได้อุตส่าห์เขียนไว้ให้ท่านคำนอกนั้นกุยแกสั่งไว้ว่าให้มหาอุปราชทำตามหนังสือนี้ให้จงได้อันเมืองเลียวต่างนั้นก็จะตกอยู่ในเงื้อมมือท่านนี่กุยแกตายแล้วยังห่วงการอันสำคัญเหล่านี้อยู่มากก็ยังสู้เขียนหนังสือสั่งไว้โจโฉก็รับหนังสือนั้นมาดูแล้วก็พยักหน้ารับคำแล้วก็เก็บหนังสือนั้นใส่หีบซ่อนไว้แต่บรรดาที่ปรึกษากับฐานทั้งปวงไม่แจ้งเนื้อความประการใดก็มีความสงสัยครั้นเวลารุ่งเช้าแห่หัวตุ้นจึงบอกแกโจโฉว่าข้าพเจ้าแจ้งกิตติศัพท์ว่ากองซุนของเจ้าเมืองเลียวตังซึ่งอยู่ฝ่ายทิศตะวันออกของเมืองกีจิ๋วคิดองอาจตระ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 